ใครที่ยังไม่เคยกินเต้าหู้ญี่ปุ่นนะครับต้องมาลองนะครับอันนี้มีอะไรบ้างครับแม่ครับงาดำแล้วก็ออริจินอลนะครับเต้าหู้ทอดชื่อร้านเขาเต้าหู้ทอดคินุคุบุนะครับผมคินุนี่คือแปลว่าอะไรครับแม่ครับภาษาญี่ปุ่นนะครับเขาเหมือนเขาเปรียบว่ามันนุ่มอ๋อครับผมแสดงว่าร้านนี้ต้องนุ่มมีเต้าหู้อะไรบ้างครับในกระทะหมายถึงรสชาติใช่ไหมใช่ครับมีงาดำกับออริจินอลงาดำแล้วก็ออริจินอลนะครับใช้เวลาทอดนานไหมครับแบบนี้ประมาณ5-8 นาที5-8 นาทีนะครับโอ้โหขายดีมากทุกคนนะครับลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะฮะทอดไม่ทันเลยนะครับทอด2 กระทะไม่ทันกลับมาให้ดีอย่าสลับกันข้าวร้อนใครที่ยังไม่เคยกินเต้าหู้ญี่ปุ่นนะครับต้องมาลองนะครับตลาดนัดมินบุรีนะครับน่าทานมากครับทุกคนเขาบอกว่านุ่มนะครับละลายในปากเลยนะครับก็เนื้อเต้าหู้คินุนะคะทุกคนมันจะนุ่มละมุนลิ้นอยู่แล้วนะคะครับเนื้อข้างในจะเป็นเนื้อคัสตาร์ดครีมเลยนะคะทุกคนโอ้โหนี่ต้องมาลองนะครับระหว่างเต้าหู้ญี่ปุ่นกับเต้าหู้ไทยมันต่างกันยังไงนะครับแต่เจ้านี้คือลูกค้าเยอะมากครับขายดีมากมาขายที่นี่นานหรือยังครับแม่ค้าประมาณ1 เดือนแล้วค่ะ1 เดือนนะครับโอ้โหลูกค้าเยอะมากครับของพี่ชื่ออะไรจ๊ะคุณปุ๋ยค่ะใช้เวลาทอดนานนะครับแต่ว่าขายแป๊บเดียวอันนี้เป็นอะไรครับเป็นทูโทนช็อกโกแลตทูโทนช็อกโกแลตนะครับนี่ที่วางมันอยู่ตรงนี้กันอันนี้ก็คือทอดรวมกันได้ใช่ไหมครับเขาจะมีสีที่แตกต่างกันเนาะใช่ค่ะเรียกคนหนึ่งทำคนหนึ่งสิคะถึงเสร็จแล้วถึงให้ได้น้องสั่งไว้ได้นะคะลูกค้านี่ทุกคนนะครับเต้าหู้ทอดใส่หม่าล่านะครับเพิ่งเคยเจอครับแบบนี้เอาชุดเดี๋ยวสักครู่นะคะลูกค้าได้สั่งไว้หรือยังสั่งแล้วค่ะของคุณวิเศษนะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะเมื่อกี้ที่สลับไปวางตรงไหนแล้วก็ราคาเดียวชุดละ50 บาทหมดเลยใช่ไหมครับอันนี้เมื่อกี้เอา2เลยค่ะเดี๋ยวมาเอาได้ไหมคะอันนี้สั่งไว้ยังไหมคะยังค่ะคุณอะไรคะคุณดารับประทานเป็นมาล่าจะมาเอาได้ไหมนี่ครับผมอันนี้ชื่ออะไรเอ่ยอันนี้เขย่าพงหม่าล่านะครับเต้าหู้ทอดนะครับทุกคนนี่ทุกคนดูครับลูกค้าเยอะมากครับเต้าหู้คินุคุบุนะครับผมตลาดนัดมินบุรีเขตมินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ